เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาที่เราตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเอง ตั้งใจจะใจเย็นลง หรือตั้งใจจะรักษาวินัยให้ได้ แต่พอมีสิ่งเร้าเข้ามากระทบเพียงนิดเดียว ความตั้งใจทั้งหมดก็พังทลายลงอย่างง่ายดาย อืมจริงค่ะ เป็นกันบ่อยมากๆ แบบตั้งใจไว้ดีมากแต่แป๊บเดียวพัง เวลาที่เราโกรธจนขาดสติ หรือพ่ายแพ้ต่อความอยาก เรามักจะโทษสิ่งแวดล้อม โทษคนที่เข้ามาแย่ หรือโทษโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ แต่ในมุมมองของปรมาจารย์เมื่อ 2,500 ปีก่อน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พายุฝนที่ตกลงมา แต่มันอยู่ที่หลังคาบ้านของเราต่างหากที่มีรอยรั่ว โอ้เปรียบเทียบเป็นหลังคาบ้านเลยเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Words Decoded ถอดรหัสธรรมบท ในวันนี้เราเดินทางมาถึงยะมากาวักบทที่ 13 ซึ่งเป็นบทที่พระพุทธองค์ทรงหยิบยกเรื่องของสถาปัตยกรรม มาอธิบายประสาทวิทยา และโครงสร้างของจิตใจมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งและเฉียบคมที่สุดครับ ใช่ค่ะ คือการเอาความรู้สองศาสตร์มาเจอกันได้อย่างน่าทึ่งเลย ปรับละเลยไม่ยอมมุงหลังคาให้แน่นหนา เมื่อพายุฝนสาดเทลงมาข้าวของที่มีค่าในบ้านก็ย่อมเปียกปอนและพังพินาศ ฮะ ต่อให้ข้างในลงทุนไปเป็นล้านก็ไม่เหลือนะคะ ถ้าหลังคารั่ว จิตใจของเราก็เช่นกันครับ ต่อให้เราจะมีความรู้มากแค่ไหน หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเพียงใด แต่ถ้าจิตใจของเราเป็นจิตที่ปราศจากการฝึกฝน เมื่อต้องเผชิญกับพายุแห่งอารมณ์และความลุ่มหลง เราก็พร้อมจะถูกทะลุทะลวง จนสูญเสียตัวตนได้ในพริบตา น่ากลัวนะคะคำว่าสูญเสียตัวตนในพริบตาเนี่ย รอยรั่วในสมองของเราเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะสวมบทบาทเป็นสถาปนิกเพื่อซ่อมแซมหลังคาจิตใจของเราให้แน่นหนา ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะมาถึงได้อย่างไร มาร่วมกันถอดรหัสความลับของพระคาถาบทนี้ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเอาคัมภีร์อายุ 2,500 ปีมาวางทาบกับภาพสแกนสมองยุคใหม่กันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยค่ะ คือฟังแค่เกริ่นนำก็ตื่นเต้นแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวบทพระคาถากันก่อนเลยนะครับสำหรับพระธรรมบทยมกะวักบทที่ 13 ภาษาบาลีท่านว่าวาอย่างนี้ครับยะถาอาคารังทุตชันนัง วุถีสมติวิชชติ เอวังอภาวิตังจิตตัง ราโคสมติวิชชติ ซึ่งความหมายก็คือฝนย่อมรั่วรถเรือนที่มุงหลังคาไม่ดีฉันใด ราคะก็ย่อมแทรกซึมเข้าสู่จิตที่ไม่ได้อบรมพัฒนาแล้วฉันนั้นค่ะโอเคครับ เรามาค่อยๆ แกะกล่องความคิดนี้กัน คือฟังดูเผินๆ มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบธรรมดาทั่วไปเนาะ แต่ในระดับรากศัพท์แล้วเนี่ยน่าจะมีโครงสร้างที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่แน่ๆ ใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ คือภาษาบาลีเป็นภาษาที่มีความรุ่มรวยมากนะคะ ทุกคำที่ถูกเลือกมาใช้ในคาถานี้เนี่ย มีนัยยะทางสถาปัตยกรรมซ่อนอยู่แบบบรรทัดต่อบรรทัดเลย โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เริ่มจากคำแรกเลยนะอาคารังทุตฉันนังคำว่าทุตฉันนังมาจากคำว่าทุที่แปลว่าแย่หรือบกพร่อง มารวมกับคำว่าฉันนะที่แปลว่าการปกปิด หรือการมุงหลังคาค่ะ อ๋อ ก็เลยแปลว่าหลังคาที่มุงไว้แย่ๆ อย่างนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายถึงบ้านที่กำลังก่อสร้างนะคะ แต่มันคือบ้านที่มีโครงสร้างการปกป้องที่ล้มเหลวไปแล้ว คือมันสูญเสียฟังก์ชันในการเป็นที่พักพิงไปโดยสิ้นเชิงเลย แปลว่ามีหลังคาแหละ แต่มันทำหน้าที่กันฝนกันลมอะไรไม่ได้เลย ถูกต้องค่ะ ทีนี้ไม่ดูคำไฮไลท์กันคำว่าสมัตติวิชชัตติ ที่เราแปลว่ารั่วหร่นหรือแทรกซึมเนี่ย คือถ้าเราเจาะลึกรากศัพท์จริงๆคำนี้มันไม่ได้แปลว่าน้ำฝนหยดลงมาติ๋งๆให้พอรำคาญใจนะคะ แต่มันหมายถึงการแทงทะลุค่ะ เดี๋ยวนะ แทงทะลุเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ มันคือการใช้กำลังทำลายโครงสร้างอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย คือฝนไม่ได้แค่ทำให้พื้นเปียก แต่มันทำลายความมั่นคงของบ้านทั้งหลังเลยค่ะ โอ้โห ถ้าใช้คำว่าแทงทะลุนี่ภาพในหัวตอนแรกที่คิดว่า แค่เอากระมังมารองตรงรอยรั่วก็คงจบ คงใช้ไม่ได้แล้วเหรอครับเนี่ย มันอารมณ์เหมือนพายุเฮอริเคนพัดจนหลังคาเปิดกระจุยเลยมากกว่า นั่นล่ะค่ะ คือระดับความรุนแรงของมัน และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่สำคัญที่สุดในบาทที่ 2 เลย ที่บอกว่า เอวังอภาวิตังจิตตัง อภาวิตังนี่แปลว่าอะไรนะครับ อภวิตังแปลว่าไม่ได้ฝึกฝนหรือไม่ได้อบรมค่ะ ซึ่งขอเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าในทางจิตวิทยาพุทธศาสนาเนี่ยจิตมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความเปราะบางโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เหมือนโครงบ้านเปล่าๆที่ไม่มีหลังคานั่นแหละค่ะ อืคือแปลว่าเราทุกคนเกิดมาจิตใจก็รั่วซึมได้ง่ายเป็น default อยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นการที่เราจะกันพายุฝนได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของบุญกรรมหรือโชคชะตานะคะ แต่มันคือทักษะที่เราต้องลงมือสร้างขึ้นมาเอง อ๋อ เปรียบเหมือนเราซื้อสมาร์ทโฟนสเปคเทพมามีฮาร์ดแวร์ที่ดีเยี่ยม แต่เราไม่เคยอัปเดต ไม่ยอมอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัยเลย ใช่ครับ ซึ่งก็คือสภาวะอภาวิตังนั่นเอง ทีนี้พอมีมัลแวร์โจมตีเข้ามา ซึ่งในบริบทนี้ก็คือคำว่าราโค หรือราคะ มันก็ไม่ได้แค่รบกวนหน้าจอนะ แต่มันแฮ็กและยึดระบบเราไปเบ็ดเสร็จเลย แบบแทงทะลุหรือสมติวิชชาติใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เป๊ะมากค่ะ และถ้าบอกว่ามันคือมาแวร์สิ่งที่น่ากลัวคือมันเป็นมาแวร์ประเภทที่เข้าไปเปลี่ยนการแสดงผลของหน้าจอเราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะคำว่าราโคหรือราคะในเชิงนิรุกติศาสตร์เนี่ยมันแปลว่าสีย้อมค่ะ สีย้อมเลยครับ มันไปย้อมอะไรล่ะครับเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นตัวกรองทางยานวิทยาเลยค่ะ หรือ epistemological filter เมื่อราคะแทรกซึมเข้ามา มันจะเข้าไปบิดเบือนและย้อมสีการรับรู้ความจริงของเราทั้งหมด เราจะเห็นโลกผ่านแว่นตาที่ถูกย้อมด้วยสีแห่งความหลงใหลและความยึดติดค่ะ มีหน้าล่ะ คนที่กำลังลุ่มหลงอะไรมากๆถึงมีอาการเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มองข้ามข้อเสียไปหมด ทีนี้มันชวนให้สงสัยครับว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสคาถาที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์เชิงโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมาในบริบทไหนครับ คือใครกันที่เป็นคนโดนพายุฝนแห่งราคะซัดจนบ้านพังคาตาคนแรก เรื่องนี้อยู่ในคัมภีร์ธรรมปทัตตกถาค่ะ พระพุทธองค์ทรงใช้พระคาถานี้เพื่อแทรกแซงวิกฤตทางจิตใจของพระนันทะ ซึ่งเป็นพระอนุชาไต่มารดาของพระพุทธองค์เองค่ะ อ๋อ น้องชายแท้ๆเหรอ อ่ะฮะ เรื่องมีอยู่ว่า ในวันที่เจ้าชายนันทะกำลังเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี สตรีที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดในแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยนะคะ พระพุทธองค์เสด็จไปบิณฑบาต และทรงประทานบาตรให้เจ้าชายนันทะถือ แล้วเสด็จกลับวิหารโดยไม่ทรงรับบาตรคืนเลยค่ะ อ้าว แล้วเจ้าชายนันทะทำยังไงล่ะครับ บาทก็ถืออยู่ งานแต่งก็กำลังจะเริ่ม เจ้าชายก็ด้วยความเกรงใจค่ะ เลยต้องเดินถือบาตรตามไปเรื่อยๆ ในขณะที่เจ้าสาวคือเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีเนี่ยเพิ่งหวีผมได้แค่ครึ่งเดียวเองนะคะ ก็วิ่งตามมาร้องไห้พร้อมกับตะโกนว่า ขอพระลูกเจ้าเพิ่งรีบเสด็จกลับ โห เป็นภาพที่สะเทือนใจแถมยังกระอัดกระอ่วนมากนะครับ จังหวะกำลังจะเข้าหอ แล้วเจ้าสาวผมเพิ่งหวีเสร็จครึ่งเดียววิ่งร้องไห้ตามหลังมา นั่นแหละค่ะ คือพายุฝนที่ตกลงมากระทบอย่างจังเลย พอไปถึงวิหารพระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า นันทะอยากบวชไหม เจ้าชายนันทะก็เกรงใจพี่ชายอะเนาะ ก็เลยตอบตกลง แต่ใจจริงคือไม่อยากบวชเลยสักนิดค่ะ แล้วผลเป็นยังไงครับ บวชแบบฝืนๆแบบนี้ ผลก็คือพระนันทะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนักเลยค่ะ ร่างกายสู้ผอม ข้าวปลาไม่กิน เพราะจิตถูกครอบงำด้วยภาพจำของเจ้าสาวที่ร้องไห้ตามมา นี่แหละค่ะคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเรือนที่มุงหลังคาไม่ดี อืม คือต่อให้ตัวท่านจะห่มจีวรอยู่ในวัดที่ปลอดภัย แต่โครงสร้างทางปัญญาไม่มีกรอบป้องกันอะไรเลย ราคะก็เลยแทงทะลุจิตใจได้อย่างเบ็ดเสร็จ ใช่ค่ะ ทะลุทะลวงจนไม่เป็นอันทำอะไรเลย ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆ พอพระนันทัตตกอยู่ในภาวะจิตใจพังทลายขนาดนั้น พระพุทธองค์ทรงใช้วิธีไหนครับ คือถ้าจะไปเทศสอนเรื่องการปล่อยวางหรืออนัตตาให้คนที่กำลังอกหัก สภาพจิตใจตอนนั้นคงรับไม่ไหวแน่ ถูกต้องค่ะ ถ้าไปเสนอแนวคิดนำมาทำสูงๆ ให้คนที่จิตใจกำลังอ่อนแอ เอาภาวิตังอยู่เนี่ย ไม่มีทางได้ผลเลย พระพุทธองค์ก็เลยทรงแสดงเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิทยาพฤติกรรมค่ะ โดยใช้วิธีที่ฝรั่งเรียกว่า reward substitution หรือการทดแทนรางวัลค่ะ ๆ การทดแทนรางวัลทำยังไงครับ ทรงพาพระนันทะเหาะไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยค่ะ ระหว่างทางเนี่ยทรงชี้ให้ดูนางลิงตาบอดหูแหว่งนั่งอยู่บนตอไม้ที่ไฟไหม้ พอไปถึงสวรรค์ก็ทรงพาไปดูนางเทพสร500 นางที่งดงามมาก เท้าเป็นสีชมพู แล้วทรงให้พระนันทะเปรียบเทียบดูค่ะ ให้เปรียบเทียบระหว่างเจ้าสาวกับนางฟ้าเหรอครับ อ่ะฮะ พระนันทะยอมรับออกมาเองเลยนะคะว่า เมื่อเทียบกับเหล่านางฟ้าแล้วเนี่ย เจ้าหญิงชนบทกัลยาณีกลายเป็นนางลิงตาบอดหูแหว่งตัวที่เห็นระหว่างทางไปเลยค่ะ โอ้โห แอบแรงนะเนี่ย แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรับประกันด้วยนะคะว่า ถ้าพระนันทะตั้งใจปฏิบัติธรรมจะได้นางเทพอัปสร500 นางนี้เป็นรางวัลแน่นอน เดี๋ยวนะครับ การที่พระพุทธองค์เอาสวรรค์และนางฟ้ามาล่อเนี่ย มันไม่ดูขัดแย้งกับหลักการปล่อยวางหรอครับ
หรือถ้ามองในมุมจิตวิทยา มันเหมือนกับการเอาราคะไปแก้ราคะหรือเปล่าครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ แต่นี่แหละคือความอัจฉริยะในการใช้อุบายหรือกุศโลบายค่ะ เมื่อจิตของบุคคลยังอ่อนแอ ไม่สามารถเข้าใจเป้าหมายสูงสุดได้ จึงต้องใช้เป้าหมายใหม่ที่มีแรงขับของวงจรโดปามีนที่แรงกว่ามาหลอกล่อให้เกิดการลงมือปฏิบัติก่อนค่ะ อ๋อ เหมือนเราจะรักษาคนติดยาเสพติดขั้นรุนแรง เราบอกให้เขาหักดิบไปนั่งสมาธิเลยไม่ได้ หมอก็เลยต้องใช้ยาเมทาโดนที่มีฤทธิ์อ่อนกว่ามาทดแทนชั่วคราว เพื่อดึงเขาออกจากวิกฤตก่อน ใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะเลยค่ะ กลไกเดียวกันเลย เมื่อพระนันทะอยากได้นางฟ้า ท่านก็ตั้งใจทำสมาธิภาวนาอย่างหนักเลยนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่าการกระทำนั้นมันกำลังค่อยๆสร้างหลังคาให้กับจิตใจของท่านทีละชั้นๆ อืม พอทำไปเรื่อยๆ หลังคาก็แข็งแรงขึ้น ใช่ค่ะ จนในที่สุดเมื่อหลังคาสมบูรณ์แบบ โครงสร้างทางปัญญาแข็งแรงจนบรรลุอรหันต์ท่านก็ไม่ต้องการนางฟ้าอีกต่อไปแล้วพระพุทธองค์จึงทรงเปลี่ยนพระคาถาบทนี้ขึ้นมา เพื่อสรุปกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแล้วค่ะ น่าทึ่งมากครับพระนันทะเปลี่ยนจากคนที่ใจสลายกลายเป็นอรหันต์ได้ แปลว่าการที่ท่านนั่งสมาธิต่อเนื่องเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนสวิตช์อะไรบางอย่างในร่างกายแน่ๆถ้าสมมติว่าเราเอาเครื่องสแกนสมองไปครอบหัวพระนันทะตอนนั้น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงไหนครับ รอยรั่วกับหลังคาในหัวของเราจริงๆแล้ว ในทางวิทยาศาสตร์มันคือส่วนไหนกันแน่ ถ้าเราทำแผนที่ประสาทวิทยาหรือ neuroscience mapping นะคะ เราจะเห็นเลยว่า หลังคาที่คอยปกป้องจิตใจเราเนี่ย ก็คือสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ค่ะ prefrontal cortex ทำหน้าที่อะไรครับ สมองส่วนนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับ executive function ค่ะ คือคอยควบคุมสติปัญญา การใช้เหตุผล และการยับยั้งชั่งใจ ส่วนฝนหรือพายุราคาเนี่ย มันจะไปตรงกับระบบลิมบิกและอะมิกดาลาค่ะ อ๋ออะมิกดาลาที่เขาว่าเป็นศูนย์กลางอารมณ์ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ มันคือศูนย์กลางอารมณ์ สัญชาตญาณดิบ การเอาตัวรอด และแรงขับทางเพศ เมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามากระทบ หรือที่เราเรียกว่าผัสสะ ปุ๊บ ข้อมูลมันจะพุ่งตรงมาที่อะมิกดาลาก่อนเป็นด่านแรกเลยค่ะ คือแขกที่พร้อมจะเมาแล้วอาละวาดอยู่ข้างใน ถ้ารอพออ่อนแอ ไม่ได้รับการฝึกฝน พอมีแขกแรงๆ หรือสิ่งยั่วยุหนักๆเข้ามา แขกพวกนี้ก็พร้อมจะพังประตูเข้ามายึดคลับได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ปรากฏการณ์นั้นในทางประสาทวิทยา เราเรียกว่าอะมิกดาลาไฮแจ็คหรือปรากฏการณ์ปล้นสะดมทางอารมณ์ ซึ่งมันไปอธิบายคำว่าสมติวิชยุติ หรือการแทงทะลุได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ มันปล้นยังไงครับกระบวนการนี้ คือเมื่อเกิดอารมณ์รุนแรงปุ๊บ ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะหลั่งออกมาท่วมระบบประสาทเลยค่ะทำให้สมองส่วนอะมิกดาลาเข้าไปยึดอำนาจการควบคุมทรัพยากรทั้งหมดของสมองไปจากสมองส่วนหน้าชั่วคราว สติปัญญาและตรรกะจะถูกปิดสวิตช์ทันทีค่ะ โหมิน่าล่ะ เวลาคนโกรธจัดๆถึงทำอะไรลงไปแบบขาดสติ พออารมณ์เย็นลงถึงมานั่งเสียใจทีหลัง เพราะตอนนั้นสวิตช์เหตุผลมันถูกปิดไปแล้วนี่เอง และโนโมนะคะ สภาวะอภวิตัง หรือจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนเนี่ย ยังตรงกับตอนที่สมองอยู่ในโหมด Default Mode Network หรือ DMN ด้วยค่ะ โหมด DMN นี่คืออะไรครับ มันคือโหมดที่สมองทำงานเป็นพื้นหลัง เวลาที่เราไม่ได้โฟกัสอะไรเป็นพิเศษค่ะ ลองนึกถึงเวลาขับรถกลับบ้านตามเส้นทางเดิมๆ ขับไปถึงบ้านแล้วยังจำไม่ได้เลยว่าขับผ่านอะไรมาบ้าง เพราะตอนนั้นจิตใจเรากำลังล่องลอย คิดวกวนฟุ้งซ่าน กังวลถึงอนาคต สภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างความหละหลวมทางกระบวนการคิด อ๋อ พอเราเหม่อลอยปุ๊บ จิตใจก็เปิดกว้างแบบไร้การป้องกัน อารมณ์ดิบๆเลยแทรกซึมเข้าไปได้ง่ายเลย ใช่ค่ะ มันบิดเบือนการรับรู้ความจริงของเราได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ในเมื่อกลไกสมองมันทำงานเป็นอัตโนมัติ แถมยังรุนแรงระดับยึดอำนาจกันแบบนี้ เราจะอัปเกรดรปภหรือซ่อมหลังคานี้ในชีวิตจริงด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ เราจะไปงัดกับฮอร์โมนได้ยังไง ได้แน่นอนค่ะ เพราะสมองของเรามีกลไกที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นของระบบประสาท หรือ neuroplasticity ค่ะ neuroplasticity มันทำงานยังไงครับ กฎข้อหนึ่งในทางประสาทวิทยาที่ชื่อว่ากฎของเฮปส์ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณพร้อมกันจะเชื่อมต่อถึงกัน หรือ neurons that fire together wire together ค่ะ นี่แหละคือหลักวิทยาศาสตร์ที่ใช้อธิบายคำว่าภาวนาในพุทธศาสนาเลยนะคะ เดี๋ยวนะ
แปลว่าการนั่งหลับตานิ่งๆหรือการเจริญสติเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ หรือการพักผ่อนสมองชั่วคราว แต่คือการไปเพิ่มกล้ามเนื้อให้สมองส่วนหน้าแบบจับต้องได้ในเชิงกายภาพเลยเหรอครับเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจริงๆค่ะ มีงานวิจัยที่ใช้เครื่องสแกนสมอง fMRI พบเลยนะคะว่า เมื่อเราพยายามดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจซ้ำๆเซลล์ประสาทในสมองส่วนหน้าจะส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันหนาแน่นขึ้นทำให้ปริมาณเนื้อเยื่อสีเทาในบริเวณนี้หนาขึ้นจริงๆค่ะ โหแปลกมาก และในขณะเดียวกัน สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางความตื่นตระหนก ก็จะมีขนาดหดเล็กลงด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือการมุงหลังคาให้หนาขึ้นของแท้เลย แล้วเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงล่ะครับ สมมติว่าพายุอารมณ์มันเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว เรากำลังจะโกรธจัดแล้วเนี่ย เรามีกลไกอะไรที่จะไปดึงอำนาจกลับมาจากอะมิกดาลาได้ทันทีบ้างครับ มีเทคนิคเบื้องต้นที่ทรงพลังมากค่ะ เรียกว่า affect labeling หรือการเรียกชื่อเพื่อจัดการอารมณ์ค่ะ เรียกชื่ออารมณ์เหรอครับทำยังไงครับ คือเมื่อเกิดอารมณ์ประทุขึ้นมาปุ๊บ ให้เราพยายามหาคำศัพท์มาระบุชื่ออารมณ์นั้นเลยค่ะ เช่น บอกตัวเองในใจว่าโกรธหนอ หรือความโกรธเกิดขึ้นแล้ว แค่เรียกชื่อเนี่ยนะครับมันจะช่วยได้เหรอครับ ช่วยได้ในระดับเซลล์ประสาทเลยค่ะ เพราะในเชิงกลไกเนี่ย การที่เราพยายามหาคำศัพท์มาอธิบายความรู้สึก มันจะเป็นการบังคับให้ศูนย์สมองที่จัดการด้านภาษา หรือ neocortex broca area ต้องเริ่มทำงานค่ะ อ๋อ พอเราต้องนึกคำสมองส่วนเหตุผลก็เลยต้องตื่นขึ้นมาทำงาน ถูกต้องค่ะ และพอมันทำงานปุ๊บ มันจะส่งสัญญาณไฟฟ้าย้อนกลับไปยับยั้งและลดความแรงของอะมิกดาลาลงทันทีเลยค่ะ นี่คือการใช้จิตควบคุมสมอง หรือการสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง แค่เสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้แล้วค่ะ เป็นกลไกที่น่าทึ่งมากเลยครับ แล้วเราจะวัดได้ยังไงครับว่า ตอนนี้หลังคาจิตใจของเราเริ่มแข็งแรง หรือมีความยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับพายุแล้ว มันมีเครื่องมือวัดไหมครับ ตัวชี้วัดทางชีวภาพที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือ HRV ค่ะ หรือความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ คนที่ฝึกภาวนาเป็นประจำจะมีค่า HRV ที่สูงค่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด คนมักจะเข้าใจว่าหัวใจที่แข็งแรงต้องเต้นเป๊ะๆจังหวะเท่ากันเหมือนนาฬิกา แต่จริงๆแล้วหัวใจที่มี HRV สูง คือหัวใจที่ยืดหยุ่น ปรับความห่างของจังหวะการเต้นตามลมหายใจได้อย่างละเอียดใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ประสานกันได้ดีเยี่ยม พอพายุความเครียดมา มันเร่งเครื่องรับมือได้ทันที แล้วพอพายุผ่านไป มันก็เบรกกระทันหัน สวิงกลับมาสู่สภาวะสงบได้อย่างรวดเร็ว ไม่จมค้างอยู่กับความเครียดนั้นนานๆ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ ถูกต้องและเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ นั่นแหละคือกลไกของมัน คนที่มีหลังคาแข็งแรง ไม่ใช่คนที่ไม่เปียกฝน หรือไม่รู้สึกเครียดนะคะ แต่คือคนที่โดนพายุ แล้วสามารถจัดการให้ตัวแห้ง และกลับมาตั้งหลักได้เร็วกว่าคนอื่นต่างหากค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับชีวิตพวกเรา ในฐานะที่เราทุกคนต้องเป็นสถาปนิกผู้ซ่อมหลังคาใจของตัวเอง ผมขออนุญาตสรุปวิธีการนำความรู้นี้ไปใช้จริงเป็น 3 ข้อ ให้ผู้ฟังได้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เชิญเลยค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์มาก ข้อแรกเลยครับสำรวจรอยรั่วหรือ audit your roof เราต้องหาพิกัดจุดอ่อนของตัวเองให้เจอ บางคนแพ้ความโกรธ พอโดนวิจารณ์นิดเดียวหลังคาก็เปิด บางคนแพ้ราคะ แพ้ของสวยงาม บางคนแพ้ความขี้เกียจเราต้องทำ emotion tracking สังเกตตัวเองว่าพายุฝนมันมักจะทะลุเข้ามาทางไหนมากที่สุด ๆ จริงค่ะ รู้เขารู้เราก่อน ข้อที่ 2 มุงหลังคาก่อนฝนตก หรือ proactive tacting ข้อนี้สำคัญมากครับ เราอย่ารอให้โกรธจัดแล้วค่อยพยายามดึงสติ เพราะตอนนั้นสมองส่วนหน้าเราโดนไฮแจ็คไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องฝึกสมาธิหรือภาวนาวันละ 10-15 นาที ในตอนที่จิตใจยังสงบ เพื่อตุนความหนาแน่นของเนื้อสมองส่วนหน้าเอาไว้ เหมือนสร้างกล้ามเนื้อเตรียมไว้ล่วงหน้านะคะ ใช่ครับ และข้อที่ 3 ลดปริมาณพายุฝนหรือ stimulus control ถ้ารู้ว่าหลังคาเรายังมุงไม่เสร็จ ยังไม่แข็งแรงพอ ก็อย่าเพิ่งพาตัวเองไปอยู่ในดงพายุครับ เช่น ถ้ารู้ว่าคุมการกินไม่ได้ ก็อย่าซื้อขนมมาตุนไว้ในบ้าน หรือถ้ารู้ว่าจิตใจยังเปราะบาง
ก็อย่าเพิ่งพาตัวเองเข้าไปอ่านคอมเมนต์แย่ๆในอินเทอร์เน็ตครับ เป็นการสรุปที่ครอบคลุมและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเลยค่ะ จากที่เราได้ถอดรหัสธรรมบทยมกวักบทที่ 13 ในวันนี้ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนผ่านการเวลามา 2,500 ปี ก็คือการบอกความจริงกับเราว่า เราไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศบนโลกใบนี้ได้ ฝนแห่งผัสสะและสิ่งยั่วยุจะยังคงตกลงมาเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราห้ามฝนไม่ได้จริงๆครับ ใช่ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในอำนาจเบ็ดเสร็จของเราก็คือการมุงหลังคาภายในจิตใจของเราเอง ด้วยการหมั่นฝึกฝนและเจริญสตินั่นแหละค่ะ ถ้าเราเข้าใจแล้วว่า จิตใจโดยธรรมชาตินั้นเปราะบางและมีรอยรั่วอยู่เสมอ ลองตั้งคำถามกลับไปมองโลกยุคนี้ดูสิครับว่า โลกดิจิทัลและโซเชียลมีเดียที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยทุกวันกำลังทำตัวเป็นพายุฝนเทียมที่ถูกวิศวกรรมมาอย่างแยบยลเพื่อสาดความโกรธ ความอยากและความกลัวทะลุทะลวงหลังคาของเราตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดึงเอาความสนใจของเราไปแลกเป็นมูลค่าทางธุรกิจอยู่หรือเปล่า ถึงเวลาที่เราต้องเริ่มซ่อมหลังคาของเราอย่างจริงจังแล้วหรือยังครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ลึกซึ้งมากจริงๆค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด subscribe กด like และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมเจาะลึกไปกับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ